นะสิงโตมารอแล้ว ผมเนี่ยนะจะแพ้ชนะผมไม่กลัวผมรอนานผมไม่ชอบ อันนี้ที่บอกว่าเรือรดน้ำใช่ไหมนะ ใช่ใช่ใช่ มันเร็วไหม เร็วดิ เราคิดว่าวันนี้ศึกแห่งศักดิ์ศรีลุ่มน้ำบ้านแพ้วเป็นไงครับ วันนี้นะพี่นี้ลื้อได้ซ่อมไม่ได้วันนี้นะเกียมซื้อไม้ฝาดแน่นอนเพราะว่าความเร็วที่น้ำมีอยู่เนี่ยนะอยู่ในที่นี่ต ต อ อน น นี้ นี้จะไหวเหรอวะ เรือพร้อมแล้วอ่ะนะสิงโต เรือพร้อมแล้ว ขิงมาเขาบอกว่าโดนแน่นอน ขิงมาเลย เป็นไงครับดีเทลลำนี้หน่อยเป็นไงครับ โอ้โหพี่ ไม่อยากจะพูด อ่ะพูดหน่อย ไม่อยากจะพูดความเร็วที่ทำได้ล่าสุด 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่แล้ววันนี้จะวิ่งเท่าไหร่วันนี้จะวิ่งเท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกันนี่ถามจริงนะกำหมดยังโอ้โหอย่าให้พูดเลยพี่ต้องขยี้สุดๆแล้วเนี่ยแสงจะไม่ขึ้นเอาดิเรื่องจริงเลยตายว่ะนี่นะสิงโตเนี่ยทำไมเดินกลับก่อน